ขอต้อนรับสู่ซีรีส์การเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งครับในเอพิโซดนี้ผมจะเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์โดยผมจะเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสนามบินเตินเซินเยิตโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนามกับไฟล์ VN 606โดยเครื่องบิน Airbus A321 ในชั้น Economy พอไปถึงโฮจิมินห์ซิตี้ก็ไปดูกันครับว่าการต่อเครื่องที่สนามบินเตินเซินเยิตจะวุ่นวายขนาดไหนจากนั้นผมก็จะเดินทางต่อจากสนามบินเตินเซินเยิตไปสนามบินนาริตะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกับไฟล์ VN 306โดยเครื่องบิน Boeing 787-10ในชั้น Economy พอไปถึงโตเกียวนาริตะแล้วผมก็จะเดินทางเข้าเมืองรถไฟต่อครับออกเดินทางไปกันเลยครับทริปนี้ผมเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงหยุดยาว 5-10 ธันวาแค่เดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิก็พบกับอุปสรรคแรกเลยครับคือรถติดมากเลยครับตอนนี้ซึ่งก็เป็นปัญหาของถนนทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิที่แยกทางเข้าฟรีโซนหรือคลังสินค้าไฟแดงจะนานมากเลยครับส่วนไฟเขียวก็สั้นมากๆผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีการตั้งเวลาไฟยังไงนะครับถึงทำให้รถติดแบบนี้ซึ่งปกติแยกนี้ก็จะติดครับแต่จะไม่ค่อยเห็นติดยาวถึงขนาดติดไปบนสะพานที่ข้ามมาจากร่มเกล้าแบบนี้แต่พอพ้นแยกคลังสินค้านี้ไปแล้วก็วิ่งได้สบายเลยครับในที่สุดก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับใครที่เดินทางช่วงหยุดยาวก็ควรจะต้องเผื่อเวลาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินเลยครับสำหรับเช็คอินเคาน์เตอร์ของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ก็จะอยู่ที่โรแอลแถวเช็คอินก็ไม่ยาวครับส่วนกระเป๋าก็จะเช็คทรูไปถึงโตเกียวเลยหลังจากเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารเย็นแบบราคาประหยัดที่ Magic Food Point ก็จะต้องลงบันไดเลื่อนไปที่ชั้น1ครับพอลงมาถึงชั้น1แล้วก็เดินไปทางซ้ายสุดเลยก่อนที่จะถึงฟู้ดคอร์ทก็จะมีเคาน์เตอร์ขายซิมการ์ดแล้วก็มีเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถบัสไปที่ต่างๆครับมาถึง Magic Food Point แล้วครับคนก็ค่อนข้างแน่นเลยครับร้านอาหารก็มีเยอะอยู่สำหรับการจ่ายเงินก็จะต้องไปซื้อบัตรสูตรอาหารมาก่อนครับที่ร้านจะไม่ได้รับพร้อมเพย์ทานอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่เกตเลยครับก็มาถึงบันไดเลื่อนที่น่าเศร้าสำหรับชาวต่างชาติแต่อาจจะเป็นบันไดเลื่อนแห่งความสุขสำหรับคนไทยครับไฟล์ของผมที่จะไปโฮจิมินห์ซิตี้ในวันนี้ก็คือไฟล์ VN 606ซึ่งเริ่มต้นก็ดีเลยครับเบื้องต้นดีเลย์ไป25นาทีที่หน้าจอยังไม่บอกเกรดเลยครับแต่ในแอป trip.com ขึ้นแล้วว่าเป็นเกรด F5 เดี๋ยวผมก็จะเดินไปก่อนเลยครับทีแรกก็กะจะมารับซับเวย์ฟรีของบัตร UOB แต่แถวยาวก็เลยไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวขึ้นไปบนเครื่องก็ต้องกินอีกไฟล์ของผมในวันนี้ก็ออกที่เกรด F5 ครับตอนนี้ขึ้นที่หน้าจอแล้ว พ
มาถึงที่เกต F5 แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้ผู้โดยสารลงไปที่เกตเที่ยวบินนี้ก็คนไทยเยอะมากเลยครับอาจจะเป็นเหตุผลเดียวกับผมที่เดินทางกับเวียดนามแอร์ไลน์ก็คือความถูกครับไปโตเกียว 12,000-13,000 เองแต่ได้ full service แลกกับการไปต่อเครื่องตอนเช็คอินเจ้าหน้าที่ก็แจกถุงซิปล็อกสำหรับใส่ power bank มาด้วยครับเครื่องบิน Airbus A321 ของเวียดนามแอร์ไลน์ก็มาถึงแล้วครับได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วด้านหน้าก็จะเป็นชั้น Business จัดที่นั่งแบบ 2-2 ถัดไปก็จะเป็นชั้น Economy จัดที่นั่งแบบ 3-3 ตามปกติครับมาถึงที่นั่งของผมแล้วครับระยะห่างของที่นั่งจากข้อมูลก็จะอยู่ที่ 32 นิ้วแต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันแคบครับหน้าที่นั่งก็จะเป็นแบบตอนเดียวดูจากสีก็ค่อนข้างเก่าอยู่ครับหน้าที่นั่งก็จะมีโฆษณาแปะอยู่ด้วยครับปกติก็ไม่ค่อยเห็นสายการบิน Full Service ที่จะแปะโฆษณาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็น Low Cost ให้ดูระยะห่างของที่นั่งหรือ Seat Pitch จากด้านข้างครับหน้าจอด้านบนหลักๆก็จะใช้สำหรับ Safety Demonstration แล้วก็โฆษณาครับในกระเป๋าหน้าที่นั่งก็จะมี Safety Instruction ถุง Air Sickness แล้วก็ In-Flight Magazine ครับก่อนเครื่องจะออกพนักงานก็จะเอาทิชชู่เปียกมาให้ครับพอบินขึ้นไปได้สักพักก็จะเริ่มบริการเสิร์ฟอาหารค่ำซึ่งก็มีแค่เมนูเดียวครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าช้อยส์อื่นมันหมดหรือว่ามีแค่เมนูเดียวจริงๆครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ให้เลือกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าช้อยส์อื่นหมดวันนี้เที่ยวบินก็มาถึงสนามบินเตินเซินเยิร์ตโฮจิมินห์ซิตี้เวลาประมาณ 22:30 ครับซึ่งเครื่องบินก็ไม่ได้เทียบกับอาคารผู้โดยสารครับแต่จะเป็นบัสมารับแทนโดยเขาก็จะเปิดให้ลงทั้งประตูหน้าและประตูหลังสำหรับผมนั่งอยู่ทางตอนท้ายของเครื่องก็เลยได้ลงประตูหลังครับก็เข้าใจว่าไม่ได้มีแค่ไฟล์เราไฟล์เดียวครับอาจจะมีหลายเที่ยวบินด้วยกันคนก็เลยค่อนข้างแน่นครับแต่บันไดเลื่อนก็มีแค่ตัวเดียวพอเข้ามาถึงในอาคารผู้โดยสารแล้วก็จะต้องดูว่าไปต่อเครื่องที่ไหนครับซึ่งก็ไม่ยากครับก็แค่เดินตามเขาไปเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยมาต่อเครื่องทั้งนั้นครับช่องทรานสเฟอร์ดิซึ่งแถวที่จะไปต่อเครื่องก็คือแถวที่อยู่ทางด้านขวานี้ครับจะเห็นว่ายาวมากเลยครับเพราะว่ามีแค่แถวเดียวแล้วก็มีคนตรวจแค่คนเดียวด้วยครับ
ก็ขอบอกไว้เลยว่าถ้าใครคิดจะมาต่อเครื่องที่โฮจิมินห์ก็เผื่อเวลาไว้ละกันครับอย่างน้อยสัก3 ชั่วโมงก็เผื่อเที่ยวบินขามาดีเลย์แล้วก็เผื่อคิวต่อเครื่องยาวแบบนี้ด้วยครับเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบ boarding pass สำหรับเที่ยวบินถัดไปก็อย่างที่เห็นครับว่ามีอยู่แค่คนเดียวจริงๆครับพอขึ้นมาอีกชั้นก็จะมีร้านดิวตี้ฟรีแต่ก็จะมีไม่มากครับเที่ยวบินต่อไปของผมก็จะอยู่ที่เกต 22ทีแรกก็กะไว้ว่าจะไปนั่ง Lounge JCB แต่พอเที่ยวบินดีเลย์บวกกับคิวต่อเครื่องที่ใช้เวลานานก็เลยไม่มีเวลาไปนั่งแล้วครับต้องไปที่เกตเลยระหว่างทางไปที่เกตก็เห็นมีร้านอาหารอยู่แค่ตรงนี้ครับอาจจะมีอยู่ตรงจุดอื่นด้วยแต่ก็ไม่มีเวลาพาไปเดินชมสนามบินแล้วครับถ้าต้องเดินลงแบบนี้ก็แน่นอนว่าต้องเป็นบัสเกตอีกแน่นอนที่ชั้นนี้เกตมันก็อยู่ติดกันเลยครับที่นั่งก็อาจจะมีไม่พอแต่ก็เนื่องจากสนามบินเตินเซินเยิดเป็นสนามบินที่เก่าแล้วครับอาจจะไม่ได้ขยายไปมากกว่านี้เพราะว่าสนามบินใหม่ของโฮจิมินห์ซิตี้สนามบินลองทันก็กำลังจะเปิดในอีกไม่นานครับได้เวลาบอร์ดดิ้งแล้วจากนั้นก็ขึ้นรถบัสไปที่เครื่องบินกันเลยครับเครื่องบินที่จะพาเราไปสนามบินนาริตะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นเครื่องบิน Boeing 787-10อายุก็ค่อนข้างใหม่อยู่ครับแค่4 ปีเท่านั้นก็ไม่ค่อยได้เจอครับที่ให้ผู้โดยสารสามารถขึ้นเครื่องได้ทางประตูท้ายเครื่องที่นั่งชั้น Economy ก็จะจัดแบบ333ครับแต่ละที่นั่งก็จะมีหน้าจอ In-Flight Entertainment ระยะห่างของที่นั่งก็เหมือนกับไฟล์เมื่อกี้นี้ครับก็คือ32 นิ้วถาดอาหารหน้าที่นั่งก็จะเป็นแบบพับ2 ตอนนี่เหรอล็อกนี้เหรอล็อกนี้มั้ยใช่ใช่ตอนนี้เครื่องบินก็เทคออฟขึ้นมาแล้วมาดูกันครับว่าความบันเทิงในเที่ยวบินเป็นยังไงบ้างในหมวดมูฟวี่ก็มีหนังใหม่อยู่บ้างครับส่วนใหญ่จะเป็นหนังเก่าส่วนรายการทีวีก็แทบไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นรายการทีวีของเวียดนามหรือเปล่านะครับส่วนอันนี้ก็เป็นแผนเส้นทางการบินแล้วก็สถานะของไฟลท์นี้ครับระหว่างเที่ยวบินพนักงานก็จะเดินเสิร์ฟน้ำเป็นระยะไฟล์นี้ผู้โดยสารก็ค่อนข้างเต็มนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยทั้งนั้นเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำตามปกติของ Boeing 787 ครับสำหรับความสะอาดก็ดีอยู่นะครับที่เคาน์เตอร์ก็มีแปรงสีฟันให้บริการอยู่ 2-3 อันครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ลูกเหม็นนะครับเหมือนจะเป็นก้อนดับกลิ่นอะไรสักอย่างนะครับหลังจากที่เครื่องบินขึ้นจากโฮจิมินห์ก็จะไม่ได้มีการเสิร์ฟอาหารอะไรครับจะมาเสิร์ฟอาหารในตอนเช้าก่อนที่จะถึงโตเกียวอาหารเช้าก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาแบบญี่ปุ่นก็จะเป็นไก่เทริยากิหรือจะเป็นแบบเวสเทิร์นก็จะเป็นออมเล็ตกับไส้กรอกครับเครื่องบินก็ใกล้จะถึงสนามบินโตเกียวนาริตะประเทศญี่ปุ่นแล้วครับมาถึงสนามบินโตเกียวนาริตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเครื่องบินของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์2 ลำก็มาถึงสนามบินโตเกียวนาริตะในเวลาใกล้ๆกันครับเข้าใจว่าลำหนึ่งมาจากโฮจิมินห์อีกลำหนึ่งมาจากฮานอยนะครับเครื่องบินทางด้านซ้ายก็คือเครื่องบิน Boeing 787-10 ที่ผมบินมาครับระหว่างทางที่เดินไปตรวจคนเข้าเมืองก็เจอกับซิปแอร์ด้วยครับซึ่งก็เป็นสายการบินโลว์คอสต์ที่ให้บริการมาที่กรุงเทพด้วยตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ตรวจคนเข้าเมืองครับซึ่งแน่นอนว่าถ่ายวิดีโอมาไม่ได้อยู่แล้วแต่บอกได้เลยครับว่าใช้เวลาที่ตม.เป็นชั่วโมงเลยครับเพราะคิวยาวมากแล้วเจ้าหน้าที่ก็เปิดเคาน์เตอร์น้อยด้วยพอเสร็จจากตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็มารับกระเป๋าที่สายพานก็จะเห็นว่ากระเป๋าถูกเอามากองไว้ข้างนอกสายพานแล้วครับเพราะว่าตรวจคนเข้าเมืองใช้เวลานานมากพอผ่านด่านศุลกากรเสร็จแล้วก็เป็นอันว่าเข้ามาถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็สามารถขึ้นรถไฟเข้าเมืองหรือจะขึ้นรถบัสหรือถ้ารวยหน่อยก็ขึ้นแท็กซี่ก็แล้วแต่เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟเคเซเข้าเมืองไปที่สถานีอุเอโนะครับ แต่ก่อนขึ้นรถไฟเข้าเมืองเดี๋ยวผมจะไปแลกโตเกียวไวท์พาสที่ JR East Travel Service Center ก่อนในการขึ้นรถไฟเคเซเข้าเมืองมันก็จะมี2แบบครับคือรถไฟธรรมดาเคเซเมนไลน์กับสกายไลเนอร์ซึ่งผมจะขึ้นแบบธรรมดาคือเคเซเมนไลน์ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าไปยังสถานีอุเอโนะครับโด
ซึ่งถ้าใครมี IC card อยู่แล้วก็สามารถแตะ IC card ขึ้นรถไฟได้เลยครับรถไฟขบวนนี้มันก็จะเป็นรถไฟที่จอดแวะสถานีรายทางมันก็เลยจะทำให้ใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นสกายไลเนอร์มันก็จะตรงเข้าสถานีอุเอโนะเลยครับ The stop after Ikuri will be Keisei Ueno, the last stop of the train. The doors to the right side will open. มาถึงสถานีเคเซอุเอโนะแล้วครับขึ้นบันไดเลื่อนออกจากสถานีมาก็จะเป็นสวนอุเอโนะก็เป็นอันมาถึงโตเกียวแล้วครับทุกครั้งที่ผมมาโตเกียวก็จะพักอยู่ใกล้สถานีนี้ครับในเอพิโซดต่อไปผมก็จะพาไปเที่ยวไฮไลท์ต่างๆในโตเกียวแต่ก็ไม่ใช่ทุกที่นะครับส่วนเอพิโซดถัดไปผมก็จะพาไปเที่ยวเมืองอิชิโกะยูซาวะไปเที่ยวเมืองนิโกะแล้วก็ไปดูภูเขาไฟฟูจิที่คาวาคุจิโกะด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ